เข้ามาในบ้านแล้วนึกว่าพูลวิลล่านะเว้ยสระว่ายน้ำนี่คือ20เมตรใช่มีจากุชี่ด้วยมีจากุชี่อยู่ด้านแล้วก็มีโซนซังเก้นซึ่งก็น่าจะนั่งดื่มนั่งอะไรกันได้นะฮะใช่ก็จะเชื่อมต่อกับบาร์ครับซึ่ง ครับเป็นพื้นที่ที่ใช้กันทั้งฝั่งของสำนักงานแล้วก็ใช้กันทั้งฝั่งของบ้านด้วยครับบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยส่วนของบ้านพักส่วนตัวแล้วก็มีออฟฟิศอยู่ด้วยนะครับโอ้โหแต่บรรยากาศดูแบบว่าชิลมากเจ้าของคือเขาชอบแบบปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยมาวิทย์ว่าทางเจ้าของนะครับเหมือนกับอยากให้รู้สึกว่าคนในครอบครัวกับคนในครอบครัวฝั่งที่ทำงานนะเป็นครอบครัวแบบเดียวกันครับคือเราจะเห็นกิจกรรมตรงสระน้ำนี้น่ารักมากเลยในวันหยุดอาจจะเป็นเด็กๆมาเล่นน้ำเป็นทั้งคนข้างบ้านเป็นทั้งเพื่อนลูกพ่อแม่มานั่งเจอกันแต่ว่าในวันทำงานก็จะเห็นกลายเป็นพี่ๆแก๊งผู้รับเหมามานั่งกินดื่มพักผ่อนกันกลายเป็นว่าสุวิทย์มองว่าคุณหมูหรือทางเจ้าของบ้านเนี่ยพยายามมองว่าทุกคนเป็นครอบครัวครับโอ้ดีนะฮะคือให้ความสำคัญกับไม่ใช่แค่ครอบครัวเราเฉยๆแต่คนในออฟฟิศเนี่ยก็เป็นครอบครัวเราเหมือนกันใช่ครับครับจริงๆต้องเกริ่นกันว่าเมื่อกี้ตอนแรกที่มาถึงช่วงเช้าฮะเห็นหน้าบ้านรู้สึกว่าบ้านไม่น่าจะใหญ่นะแต่พอเข้ามาด้านในโหที่ดินมันค่อนข้างลึกเลยแล้วก็กลายเป็นบ้านที่มีคอร์ดอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวให้วิทย์เล่าจากแบ็คกราวด์ก่อนเลยแล้วกันว่าที่ดินเป็นยังไงแล้วทำไมถึงดีไซน์บ้านแบบนี้เพราะว่าพี่จะเห็นว่าเหมือนมันแบ่งแยกออกเป็นแบบหลายแมสเลยครับก็จริงๆที่ดินตรงนี้ตัวด้านหน้าเนี่ยเรากว้างประมาณ20กว่าเมตรแต่ว่าจริงๆที่ดินลึกมากประมาณ3งานก็คือ300ตารางวาแล้วก็ไปรวมที่ดินด้านหลังเป็นโกดังด้วยนะครับซึ่งพอเราเป็นที่ดินลึกมากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือรอบๆเนี่ยเราก็ไม่มีพื้นที่อะไรให้ดูดังนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราต้องสร้างพื้นที่ส่วนตัวข้างในครับสระว่ายน้ำที่เราเห็น20เมตรเนี่ยก็เลยกลายเป็นสระที่อยู่ตรงกลางเป๊ะเลยของบ้านครับเพื่อที่จะโฮสองข้างให้กิจกรรมเนี่ยทุกคนมีวิวด้วยกันได้ครับแล้วก็ตัวอาคารที่เราเห็นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ3ส่วนนะคะเท่าที่พี่ดูนะใช่คือเราพยายามแบ่งให้ตึกมาดูเล็กๆครับเพราะว่าเวลาที่เราสร้างตึกต่อเนื่องกันครับพี่แก๊ปลมมันจะไม่เข้าสิ่งที่เราทำเราก็เลยทำเป็นจริงๆแล้วเราเชื่อมวางเป็นตัว L 2ตัวนะครับก็คือเหมือนเป็น L หน้ากับ L หลังครับ L หน้าเนี่ยก็คือสำนักงานกับพื้นที่ที่เป็นพวกฟิตเนสหรือว่าเป็นบาร์เป็นดริงกิ้งบาร์สำหรับแบบพนักงานแล้วก็คนในบ้านก็ออกไปใช้นะครับส่วน L หลังเนี่ยที่จะล้ออยู่กับสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นส่วนบ้านเลยพอเราแบ่งเป็น2 L ปุ๊บเนี่ยเวลาใช้กิจกรรมครับทุกคนก็จะถูกเหมือนใช้สระว่ายน้ำเนี่ยเป็น privacy อ่อนๆของแต่ละคนที่เวลาใช้งานพร้อมกันครับไอตัว L 2ตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวลักษณะเหมือนเป็นตัวกำแพงซึ่งกันและกันเองครับพี่แก๊ปเมื่อกี้พี่แก๊ปเกริ่นว่าด้านหน้าถนนเนี่ยลำลูกกาจริงๆพลุกพล่านมากนะครับเราก็จะเห็นว่าไอตัว L หน้าเนี่ยทำหน้าที่ protect ตัวบ้านไว้พอเราเดินเข้ามาในบ้านจะดูสงบขึ้นครับมีบรรยากาศที่ดูเป็น privacy มากขึ้นส่วน L ของตัวบ้านเนี่ยก็จะ protect ไว้ครับให้ตัวแดดเนี่ยไม่ลงสระเต็มที่ครับทำให้เวลาคนที่อยู่ในส่วนที่เป็นสำนักงานนั่งเล่นกันอยู่บริเวณโซนนี้เนี่ยตัวสระมันดูร่มขึ้นบรรยากาศดีขึ้นครับตอนนี้วิทย์ก็พามาดูพื้นที่ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนด้านหน้าบ้านเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากเราเห็นว่าเป็นที่จอดรถแล้วจริงๆแล้วมันคืออาคารแรกอาคารด้านหน้าซึ่งเป็นอาคาร2ชั้นแล้วก็เป็นอาคารออฟฟิศที่วิทย์บอกนะครับให้วิทย์เล่าถึงการดีไซน์นึงเพราะว่าจริงๆตอนพี่เห็นรูปเนี่ยแล้วก็เวลาคนขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันมีความเหมือนเป็นรีเทลเหมือนกันนะคือจะดูมีลักษณะการดีไซน์ที่แบบเหมือนเป็นโลโก้ประตูด้านล่างก็เหมือนเป็นภาพอะไรบางอย่างเนี่ยครับก็ในส่วนด้านหน้านะครับที่เราดีไซน์ให้เหมือนเป็นซุ้มเมนเกตนะครับแล้วก็เรามีพื้นที่อยู่ประมาณกว้าง20เมตรสูง6เมตรนะครับเราก็เลยเหมือนต้องเอาความต้องการหลายๆอย่างของความเป็นหน้าบ้านเนี่ยมาอยู่ที่ด้านนี้นะครับส่วนด้านบนเนี่ยเราก็เลยดีไซน์ให้เป็นลักษณะของการที่เป็นป้ายโลโก้นะครับซึ่งเป็นของบริษัทศักยภาพคอนสตรัคชั่นนี่แหละแต่ส่วนด้านล่างครับเราก็เลยจะปรับดีไซน์ให้กลายเป็นภาพกราฟิกสวยๆไว้กรองคนแล้วก็ไว้เวลาที่ปิดประตูแล้วเนี่ยมันเกิดภาพที่ดูเป็นชิ้นเดียวกันเหมือนเป็นเฟรมภาพอีกเฟรมภาพนึงที่เราตั้งใจเขียนขึ้นมานะครับด้านนี้ครับพี่แก๊ปพอมันเป็นทิศตะวันออกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแดดมันจะสอดค่อนข้างลึกมากๆในช่วงเช้านะครับเราก็เลยใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็นเหล็กเจาะรูนะครับจริงๆเป็นเทคนิคคล้ายๆกับการที่เราเคยทำอลูมิเนียมเจาะรูหรือว่าอลูมิเนียมคอมโพสิตเจาะรูคล้ายกันนะครับแต่อันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะครับซึ่งเราเอามาเจาะรูเป็นแพทเทิร์นมีเล็กมีใหญ่อย่างศาลาด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการปรับขนาดรูให้เล็กเพื่อให้มันเกิดเห็นส่วนทึบที่เป็นตัวอักษรมากขึ้นหรืออย่างส่วนของภาพกราฟิกตัวนี้ครับพี่แก๊ปเราก็จะเห็นว่าตัวภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเกิดขึ้นจากรูเล็กบางส่วนรูใหญ่บางส่วนทำให้เห็นเนื้อของภูเขาไฟมากขึ้นเวลาที่ประตูเลื่อนเปิดกลางออกทั้งหมดมันก็จะดูโล่งใช่ไหมครับแต่เวลาเราปิดทั้งหมดปุ๊บมันก็กลายเป็นภาพภูเขาไฟฟูจิครบองค์ขึ้นมาครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียการออกแบบประตูรั้วที่น่าสนใจนะซึ่งตรงนี้ก็คือเราสามารถจะดีไซน์แพทเทิร์นดีไซน์ต่างๆได้เลยใช่ไหมฮะใช่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวรูครับมันจะเป็น punching hole มาตรฐานคือรูเขาจะมีสี่เหลี่ยมวงกลมให้เราเลือกแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องทำเรื่องการคัดลายขึ้นมาว่า
ลายเนี่ยตรงช่วงไหนเราจะให้เบอร์เล็กลงตรงช่วงไหนเราจะให้เบอร์ใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็จะปั๊มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแพทเทิร์นที่ชัดเจนมากขึ้นครับจริงๆถือว่าเป็นหนึ่งไอเดียที่หลายคนก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับก็สามารถจะสร้าง create character ให้กับพื้นที่เราได้มีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้วิเสริมก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่พอมันเป็นที่จอดรถเชื่อมต่อกับส่วนด้านหลังซึ่งบางทีมันจะมีเรื่องของความ private ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นว่ามีการติดตั้งม่านไว้ฟังก์ชันมันคืออะไรครับก็จริงๆแล้วเนี่ยส่วนบริเวณด้านนี้ที่เราเห็นเป็นกรอบกว้างๆใช่ไหมครับไม่มีเสาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือภาพที่เราอยากให้มันโล่งแหละแต่ว่าในการใช้งานจริงอะครับพี่แก๊ปไอช่องลมตรงนี้มันกลายเป็นช่องลมที่แรงมากเวลาที่ฝนตกเนี่ยมันจะสาดครับกลายเป็นว่ารถที่เราจอดอยู่นี้ทั้งคันเนี่ยมันจะเปียกได้ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมีดีไซน์ม่านมาตรฐานขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไอเดียโซลูชันของทางคุณหมูเจ้าของบ้านด้วยว่าเราคงจะไม่อยากปล่อยให้รถมันเปียกตลอดนะครับดังนั้นก็เลยทำเป็นม่านไฟฟ้าขึ้นมาด้านนี้นะครับเพื่อที่จะรูดปิดมันก็เลยกลายเป็น2ฟังก์ชันครับพี่แก๊ปคือม่านตัวนี้ครับในวันที่เขาเปิดออฟฟิศปกติเนี่ยมันก็จะสามารถกรอง privacy ไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยมองเห็นบ้านเราได้เต็มที่ครับแต่ว่าในวันที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ามีลมมีพายุฝนเนี่ยม่านตัวนี้จะช่วยกันให้รถนะครับไม่ได้เปียกจนมากเกินไปและโดนความชื้นเยอะครับคราวนี้เดี๋ยววิทย์อาจจะชวนพี่แก๊ปพูดถึงข้างบนก่อนเล็กน้อยนะครับตรงบริเวณด้านนี้เราก็จะแยกส่วนเลยคือเท่ากับว่าทุกคนที่เข้ามาติดต่อบริษัทเนี่ยเขาสามารถขึ้นบันไดด้านนี้ไปได้เลยนะครับไม่ยุ่งกับตัวบ้านไม่ยุ่งเลยใช่พอขึ้นไปด้านบนครับตัวสำนักงานเนี่ยก็จะมองไม่เห็นตัวบ้านเลยนะครับจะมีช่องแสงเล็กๆน้อยๆแค่พอระบายลมได้แล้วที่เหลือเปิดไปทางริมถนนเท่านั้นนะครับข้างในเนี่ยพอเราปิดทึบค่อนข้างเยอะเราก็จะมีดีไซน์พิเศษนิดนึงคือเราเอาเทอร์ราเรียมครับพี่แก๊ปที่เป็นตู้กระจกเล็กๆที่เราจัดส่วนญี่ปุ่นเข้าไปข้างในเนี่ยเอามาแหวกไว้ตรงกลางแล้วก็ทำฝ้าบาดิซอลซึ่งเป็นแสงธรรมชาติแบบจำลองให้รู้สึกว่าข้างในออฟฟิศเนี่ยมันได้รับแสงธรรมชาตินะแล้วก็ดูโล่งโปร่งสบายมากขึ้นเหมือนกับว่ามีคอร์ดนิดนึงนะใช่แต่จริงๆแล้วข้างนอกคือทึบเลยครับแล้วก็จะได้รับแสงจากทางด้านนี้ด้านเดียวนะครับคราวนี้เนี่ยพอเรามาถึงด้านนี้ครับเป็นบ้านครับพี่แก๊ปเราพยายามตีกรอบให้เห็นว่าส่วนของบ้านเนี่ยจะไม่ได้วางอยู่ตรงกลางนะแต่ว่าส่วนตรงกลางภาพเนี่ยจะกลายเป็นสระน้ำยาวๆครับแล้วก็ค่อยเป็นก๊าซบล็อกส่วนห้องนั่งเล่นแล้วก็มีตัวที่เป็นแบบ activity pavilion อยู่ด้านข้างครับเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับทุกคนที่เข้ามาในส่วนของบ้านหลังนี้จะเห็นภาพบ้านแบบที่ไม่ได้เห็นบ้านทั้งหลังแต่เป็นภาพวาดเขียนที่ดีไซน์มาแล้วว่าเห็นแบบใดครับคือเราก็จะเห็นแค่ในระดับเหมือนชั้นหนึ่งของบ้านนี้นะไม่ได้เห็นสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะครับใช่ครับแต่ว่าอันนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเวลาที่เราจะเข้าไปสู่ตัวบ้านเนี่ยเวทจะมีการเปลี่ยนระดับด้วยซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเป็นการแบ่งเรื่องของความ privateนิดนึงด้วยใช่ไหมฮะก็คือเราปรับให้ที่จอดรถเป็นเตี้ยหน่อยแล้วเราปรับให้ตัวที่จะเป็นสวนนะครับสูงขึ้นไปสักครึ่งตัวถ้าพี่จะสังเกตครึ่งตัวจะทำให้รู้สึกว่าเวลาเรามองเนี่ยเราไม่ได้เห็นบ้านทั้งหลังครับเราไม่ได้เห็นพื้นที่ทั้งหมดมันก็ทำให้เกิด privacy กับคนที่อยู่ภายในว่าเขาไม่ได้ถูกคนข้างนอกลุกลานเขาอยู่ตลอดเวลาก็เป็นการสร้างความรู้สึกทางที่จริงๆแล้วมันคือพื้นที่ต่อเนื่องกันทั้งหมดครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะครับวิธีการอย่างหนึ่งที่วินเลือกใช้อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือนี่นะฮะวินมีการเปลี่ยนระดับตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จริงๆอย่าง water feature ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแบบแบ่งเลเยอร์ด้วยใช่ไหมฮะใช่ถ้าเราสังเกตว่าพอพี่แก๊ปเราเดินถอยเข้ามานิดเดียวครับมิติของความใกล้ริมถนนเราหายไปนะครับแล้วเราจะรู้สึกว่ามันสงบมากขึ้นเราก็เลยใช้ตัวบ่อน้ำนี่แหละครับจริงๆก็คือบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยแล้วมีน้ำพุน้ำตกเนี่ยครับเป็นตัวสร้างเสียงธรรมชาติขึ้นมาในบ้านก่อนมันก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่สงบขึ้นครับเป็นวิธีการปรับความรู้สึกคนแบบนึงก่อนที่จะเข้าสู่โซนบ้านจริงๆครับแล้วก็อย่างบริเวณตรงนี้เนี่ยฟีลลิ่งมันก็เหมือนเป็นแบบสะพานนะแล้วพี่ก็ชอบที่การเลือกต้นไม้เนี่ยก็เลือกฟอร์มที่มันโค้งออกมามีความรู้สึกเหมือนเราลอดผ่านอุโมงค์อะไรแบบนี้ด้วยใช่ครับก็ส่วนตรงนี้จริงๆแล้วมันก็จะผสมพื้นที่บ่อกรองสระว่ายน้ำนู่นนี่นั่นไปด้วยในตัวแต่ว่าเราดีไซน์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าการเข้าบ้านครับเป็นทางหนึ่งการไปที่พาวิเลียนเป็นอีกทางหนึ่งดังนั้นมันเกิดฟังก์ชันในการใช้งานที่ต่างกันseparation คือแยกชัดเจนเลยนะครับใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเข้าบ้านก็คือเราจะเดินตรงมาด้านนี้แล้วก็เข้าประตูหลักฝั่งนี้เลยใช่แต่ก็อาจจะมีเรื่องของ universal เล็กน้อยครับเพราะว่าบ้านเรามีเผื่อการเป็นบ้านผู้สูงอายุไว้ด้านล่างนะครับดังนั้นเนี่ยด้านนี้เราก็จะแบ่งเป็นบันได2ชุดก็คือบันไดตัวที่เดินสบายๆกับส่วนที่เป็นแรมป์เพื่อให้สามารถเข็นรถเข็นหรือว่าเข็นของหนักขึ้นข้างบนบ้านได้ตอนนี้เราก็เดินมาบริเวณ main entrance ครับก็จะเป็นทางเข้าหลักในส่วนของบ้านแล้ว
อยากให้วิทย์เล่าถึง exterior design นิดนึงครับว่าการออกแบบทั้งเรื่องของฟอร์มโทนสีเนี่ยถูกคิดมายังไงครับก็จริงๆพี่แก๊ปจะเห็นว่าบ้านหลังนี้เราค่อนข้างคุมสีมากนะครับพื้นหลังเลยทั้งหมดจะเป็นสีขาวนะครับด้วยความโมเดิร์นแบบที่ทางต้องบอกว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยคุณหมูเป็นคนอยากได้ให้บ้านดูมินิมอลหน่อยดูเบาหน่อยแต่ว่าสิ่งที่พี่แก๊ปจะเห็นก็คือว่าเราจะเห็นแพทเทิร์นนะครับบางส่วนเนี่ยเป็นขาวเรียบแต่บางส่วนจะเป็นขาวมีร่องและอีกอันนึงก็จะกลายเป็นกระจกใสนะครับจะเล่นสลับกันอยู่แค่ 2-3 อย่างนี้เท่านั้นเวลาเราดีไซน์เนี่ยก็เลยจะกลายเป็นว่าด้านล่างครับพี่แก๊ปจะเห็นเป็น glass box อย่างส่วนห้องนั่งเล่นตรงนี้ถ้าไม่นับประตูบานนี้ที่ทึบนะครับทั้งหมดจะดูใสโปร่งเลยจนรู้สึกว่าเหมือนบ้านข้างบนลอยอยู่ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะกลายเป็นหน้าต่างน้อยๆหน่อยเพราะเป็นห้องนอนนะครับเราก็จะใช้ตัวผนังที่เป็นผนังรอนตกแต่งผิวทับอีกทีนึงให้เกิดมิติที่ทำให้รู้สึกว่าเวลามองออกมาจากมุมต่างๆของบ้านแล้วเนี่ยตัวบ้านมันดูไม่เรียบจนเกินไปครับอาจจะมีเทคนิคเล็กๆที่อยากจะชวนพี่แก๊ปดูคือเราจะใช้เป็นเส้นขอบครับอย่างตรงนี้พี่แก๊ปจะเห็นว่ามันจะมีเส้นเหมือนเป็นเส้นคานชั้น2กับคานชั้น1ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ทางคุณหมูมีประสบการณ์จากการทำบ้านอีกหลังนึงการที่เราจะทำเป็นพาราเป็ดก็คือส่วนของปูนหรือว่าขอบผนังที่เอาไปบังหลังคานะครับตรงนี้เนี่ยคุณหมูลองทดลองเทคนิคที่ลองทำมาแล้วสำเร็จก็คือใช้เป็นเหล็กแผ่นเลยนะครับใช้เหล็กแผ่นเชื่อมเลยตลอดแนวนะครับแล้วก็พ่นสีมันทำให้มันไม่มีอาการร้าวเล็กๆน้อยๆเหมือนตอนที่เราใช้ผนังปูนหรือว่าผนังที่เป็นแบบผนังซีเมนต์บอร์ดเบาๆมาตกแต่งครับเราก็เลยใช้ตัวนี้เป็นเส้นคาดหลักของบ้านแบ่งระหว่างชั้น2แล้วก็ชั้น1ชัดเจนมากครับแล้วก็เรารู้อีกว่าไอ้ตัวนี้ครับพอมันเป็นผนังเหล็กเนี่ยมันจะไม่ต่อกับปูนได้ดีนะครับมันอาจจะมีรอยร้าวในช่วงนั้นเราก็เลยใช้วิธีว่าเราแบ่งเลเยอร์ไปเลยก็คือให้ผนังเหล็กเรียบๆเนี่ยโค้งๆมันเด้งมาข้างนอกแล้วเอาผนังด้านในเนี่ยที่จะกลายเป็นผนังตกแต่งผนังรอนหรือว่าผนังกระจกเนี่ยลึกเข้ามาเลเยอร์นึงครับมันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนมีมิติ1กับ2เกิดขึ้นแล้วก็จะเห็นเส้นแบ่งแนวนอนชัดเจนไปเลยชัดเจนขึ้นทำให้เราเห็นตัวบ้านดูทอดยาวขึ้นตลอดความลึกของที่ดินครับมันก็ทำให้ดูบ้านเนี่ยดูกว้างขึ้นจากหลังที่ดูไม่ได้ใหญ่มากนักครับก็ถือว่าเป็นดีเทลที่สุดท้ายในระยะยาวก็จะยังคงสวยงามแบบนี้อยู่ใช่ดูแลได้ดีกว่าเพราะมุ้ยมองว่าหลังนี้จะเป็นการเอาประสบการณ์ของเจ้าของบ้านนี่แหละที่เป็นผู้ก่อสร้างมาแล้วหลายหลังมากๆเนี่ยเอามารวมว่าทำอย่างไรให้บ้านตัวเองเนี่ยดูแลน้อยสุดโทรมน้อยสุดแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานที่สุดครับแล้วก็จริงๆตัวบ้านวีก็จะมีการทำให้มันไม่ได้เป็นกล่องแบบเหลี่ยมๆคมๆนะขอบก็จะมีขอบโค้งมนนะหรืออย่างบางทีตรงบางส่วนของระเบียงเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นสายที่ดูมีไดนามิกแต่ก็จะมีขอบมนอยู่นะความที่บ้านเราหลังไม่ใหญ่แล้วพอเรามาพยายามล้อมขอดใช่ไหมครับถ้าเราเจอเส้นเหลี่ยมเต็มไปหมดเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกอึดอัดสิ่งที่เราเน้นก็เลยเน้นว่างั้นให้ตัวบ้านเนี่ยเป็นภาษาโค้งครับลบโค้งมนอ่อนๆนี่แหละเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเวลาเราเห็นแสงสอดหรือเห็นเงาเนี่ยมันดูทำให้บ้านกว้างขึ้นมีแหวกรูมากขึ้นครับทีนี้ถ้าอยากถามถึงเป็นคำถามเบสิกแล้วกันว่าบ้านขาวมันดูแลยากนิดนึงไหมในเรื่องของคราบต่างๆวิทย์มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงก็จริงๆว่าสีขาวดูแลยากแหละแต่ว่าโจทย์ที่เราในแง่ที่เราเป็นดีไซเนอร์แล้วเราพยายามปรับปรุงนะครับก็คือว่าการที่เราใช้สีขาวอันที่1ก่อนเราใช้สีขาวที่คุณภาพดีหน่อยมันจะต่างกันที่เนื้อกาวข้างในซึ่งมันก็จะมีเรื่องของความยืดหยุ่นความเกาะหรือการเสียสภาพจนฝุ่นมาเกาะได้เร็วซึ่งอันนี้เราอาจจะเลือกเกรดดีหน่อยเพื่อให้ความขาวของเราเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นหรือเวลามีการรอยแตกร้าวรายงาภายในเนี่ยมันมีฟิล์มของสีช่วยเอาไว้นะครับอันที่2ก็คือตัวไหนที่เป็นวัสดุรอยต่อเยอะเราจะเลี่ยงอย่างเช่นสมมุติการที่เราใช้ตัวเหล็กเพลทเอามาทำเชื่อมเนี่ยเหมือนรถยนต์นะครับพี่แก๊ปให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยดีกว่าเราไปติดเป็นซีเมนต์บอร์ดทีละแผ่นแล้วมาโป๊ะเพราะว่าพอมันเกิดรอยต่อปุ๊บมันก็จะหดแยกอีกเทคนิคนึงที่อาจจะเป็นดีเทลดีไซน์นิดนึงที่อาจจะไว้ให้คุณผู้ชมกับพี่แก๊ปไว้เป็นไอเดียได้ด้วยก็คือการที่เราจะต้องเลี่ยงเรื่องน้ำสีขาวส่วนใหญ่เรื่องที่สำคัญมากกว่าฝุ่นก็คือน้ำคือคราบครับอย่างดีไซน์ของบ้านหลังนี้เราก็จะเห็นว่าเราต้องเหมือนเก็บรางน้ำหมดแต่ในเทคนิคอีกอันนึงที่ทางคุณหมูเป็นคนคิดก็คือบ้านหลังนี้จะไร้รางน้ำนะตัวหลังคาที่เป็นตัว L นะครับเราก็เลยจะเลือกว่าด้านหลังเนี่ยที่เป็นด้านหลังของ L เนี่ยเราก็จะเอาสโลปของน้ำเนี่ยไปเทบริเวณด้านนั้นทำให้เราไม่ต้องมีรางน้ำที่จะต้องขึ้นไปเมนเทนแนนซ์เก็บใบไม้เก็บฝุ่นให้วุ่นวายนะครับซึ่งหลังคาเนี่ยพอเราเป็นหลังคาที่เป็นแผ่นเดียวยาวนะครับที่เป็นลักษณะแบบรอนต่อเนื่องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็สามารถเทน้ำต่อเนื่องไปที่ด้านหลังได้โดยที่ไม่ต้องมาลุ้นว่าระหว่างทางจะรั่วไหมหรือว่าต้องมีองศาที่เยอะมากครับเราก็จะเห็นตัวบ้านครับว่าตัวบ้านเนี่ยมันสามารถเก็บขอบสีขาวได้เรียบตลอดตัวโดยที่มันไม่ต้องมีรางน้ำครับหรือทางด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเอา
การไหลของน้ำเนี่ยซ่อนอยู่หลังประตูตัวนั้นนะครับที่เราเห็นเป็นเหล็กเจาะรูสวยๆเนี่ยแหละก็จะซ่อนให้น้ำมันไหลอยู่ข้างในได้ก็จะทำให้การเมนเทนแนนซ์น้อยลงครับก็เป็นการเอาประสบการณ์ของทางเจ้าของบ้านมาผสมกับวิธีการก่อสร้างจริงๆเพื่อให้ในแง่ระยะยาวเนี่ยบ้านนี้ดูแลน้อยลงใช้งานได้นานขึ้นครับโอเคครับเดี๋ยวให้วิทย์พาเข้าไปในบ้านต่อครับนิวิทย์ก็พาเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับซึ่งอย่างที่เราบอกก็คือตัวบ้านพักส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็น L ด้านหลังครับก็จะไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็เป็นอาคาร2ชั้นเดี๋ยวเริ่มจากให้วิทย์เล่าก่อนเลยว่าพอเข้ามาปุ๊บเรามีการดีไซน์ฟังก์ชันไว้ไงบ้างฮะได้ครับพอเราเข้ามาปุ๊บส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นครับพี่แก๊ปก็เห็นว่ามันเป็น Open Living แหละก็คือเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันระหว่างส่วนที่เป็นนั่งเล่นนะครับรับแขกแล้วก็ Dining Table แต่ตรงนี้ห้องยาวๆตรงนี้ครับพี่แก๊ปเราจะวางขนานคู่กับสระว่ายน้ำ20 เมตรเลยนะครับแล้วเราทำตัวเองเหมือนเป็น glass box ก็คือเป็นกระจกยื่นเข้าไปข้างในสระน้ำนะครับเราก็จะเห็นว่าความโปร่งมันเนี่ย connect จนเราแทบจะเปิดหน้าต่างแล้วก็โดดออกไปได้นะครับซึ่งจริงๆไอ้ฟังก์ชันนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บ้างนะครับเจ้าของก็อย่างนี้จริงๆใช่ก็น้องๆก็กระโดดลงเล่นเลยใช่ครับพื้นตรงนี้เราจะเห็นว่าบรรยากาศมันเลยดูสงบเป็นไม้แต่จริงๆไม่ใช่ไม้ครับตัวนี้เป็นกระเบื้องยางลายไม้ที่มีร่องแบบเหมือนไม้จริงมันทำให้เราใช้ความรู้สึกเวลาอยู่บ้านชั้นล่างแล้วดูอบอุ่นขึ้นแต่ทางกลับกันถ้าเราเลอะเทอะจากฝนจากน้ำขึ้นมามันก็ไม่เป็นอะไรตัวบ้านด้านในด้านหลังเลยจะกลายเป็นแบ็คกราวด์เรียบๆเลยครับพี่แก๊ปเก็บของด้วยตู้จำนวนมากนะครับบ้านที่เรียบคุณหมูบอกว่าผมมีประสบการณ์มาเยอะแล้วต้องมีตู้เยอะๆครับถึงนั้นตู้จะเยอะเดี๋ยวด้านหลังแล้วก็เปิดโล่งเพียงด้านเดียวจริงๆพี่ก็สนใจประเด็นนึงตรงที่ว่าในแง่ของการวางแปลนเนี่ยพื้นที่ภายในมันดูไม่ได้กว้างมากนะแต่ว่าก็ต้องมองว่าบ้านหลังนี้เนี่ยด้วยไลฟ์สไตล์ของเจ้าของอ่ะเขาใช้พื้นที่ในนอกเผลอๆอาจจะในเปอร์เซ็นต์ที่สูสีกันเลยอ่ะดังนั้นเราก็อย่ามองว่าอันนี้มันคือเป็นห้องและข้างนอกไม่ใช่ห้องข้างนอกมันก็เหมือนเป็นห้องหรือเป็นที่ใช้งานของเขาเหมือนกันนะแล้วมันสามารถจะเปิดเบรนกันได้หมดเลยใช่ถ้าเราเปิดกระจกหมดครับพี่แก๊ปมันแทบจะเหมือนกับเราเป็นศาลาริมน้ำเอาดอร์เลยครับก็วิดว่ามันเป็นเทคนิคที่พวกเราใช้กันบ่อยเรียกว่า borrow scenery คือยืมข้างนอกมาเป็นในบ้านเพื่อให้บ้านมันดูกว้างขึ้นครับแล้วก็วิธีการวางที่วิทย์บอกก็คือตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะหันไปเพื่อให้รับวิวนี้ได้เต็มที่นะครับใช่ครับใช่ตัวเสาครับก็เป็นออกแบบขึ้นมาใหม่ก็คือทางคุณหมูก็บอกว่าเราอยากให้บ้านหลังนี้มันมีพื้นที่ที่ดูโปร่งหน่อยไม่อยากให้เห็นเสาปูนใหญ่ๆครับก็เลยกลายเป็นเสาคอมโพสิตคอลัมน์ครับพี่แก๊ปเป็นเสาที่เอาเหล็กกลมๆเนี่ยมาวางเสร็จแล้วเราก็กรอกปูนเข้าไปข้างในครับทำให้ขนาดไดมิเตอร์ของเสาเนี่ยมันเล็กลงครับเราเลยดูมันสลิมขึ้นก็คือฝั่งนี้มันจะเป็นเสาลอยหมดเลยแล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าเกิดมาฝั่งนี้ก็ยังเห็นว่ามันเป็นเสาเหลี่ยมๆเสาปูนปกติใช่ครับเขาก็จะผสมกันเพราะว่าทำให้การที่เขาใช้คอมโพสิตคอลัมน์ครับอย่างที่เราเห็นตรงลานจอดรถแวบแรกแล้วเราจะเห็นว่าเสามันจะดูเบาๆหน่อยไม่อึดอัดจนเกินไปครับแล้วก็มีเทคนิคนึงที่เกิดจากประสบการณ์ของตัวเจ้าของบ้านเองก็คือการที่ปกติเราหล่อเสากลมเนี่ยมันต้องมานั่งพยายามใช้โลใช้ม้วนสำเร็จรูปแล้วก็มาสกิมแต่ในทางกลับกันพอเป็นเสาเหล็กปุ๊บมันคือกลมสำเร็จรูปใช่ครับก็เป็นโซลูชันในเรื่องความสวยงามที่ทำให้เขาเก็บงานบ้านตัวเองได้เนียบขึ้นแล้วจริงๆถ้ามองในแง่ของการก่อสร้างจริงก็คือจริงเหล็กก็คือทำงานง่ายกว่าเร็วกว่าด้วยแต่อาจจะราคาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็วิดว่ามันก็จะไบเวทกันก็คือเหล็กเราก่อสร้างเร็วขึ้นแต่ว่าค่าแรงสูงขึ้นครับมันก็จะบาลานซ์กันแต่บ้านหลังนี้คุณหมูทำไว้ได้เวลาที่เร็วมากแค่สร้างไว้ประมาณ6 เดือนตอนนี้วิทย์ก็พามาโซน pantry นะครับซึ่งวิทย์บอกเองว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่ามันจะดีไซน์เป็นสเปซแบบ double room เลยครับก็พื้นที่ตรงนี้ครับพี่แก๊ปจะเห็นว่ามันเป็นส่วนที่เราเบรกระหว่างส่วนบ้านด้านหน้ากับส่วนที่เป็น private ด้านหลังครับตัวตรงกลางเนี่ย rubber volume เนี่ยปกติเราจะเอาไว้กับพวกห้องนั่งเล่นใช่ไหมครับแต่สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยเรามองว่าการใช้งานเนี่ยเราอยากให้เป็นห้องนั่งเล่นที่ดูแบบแคชชวลสบายๆนะครับเราก็เลยเอาเทคนิค Double Volume เนี่ยมาใช้กับตรงกลางที่เป็น Pantry แทนครับซึ่ง Activity ของ Pantry เนี่ยก็จะเชื่อมลิงก์กับส่วนที่เป็นสระน้ำแล้วก็ถ้าเราแอบกลับหลังหันไปไวเราจะเห็นบาร์ด้านหลังที่เป็นฝั่งพนักงานแล้วก็ทุกคนใช้งานมันจะเหมือนเป็นอีกแกนหนึ่งของบ้านเป็น Activity แกนนะครับที่จะใช้แบ่งตัวบ้านได้ระหว่างหน้าและหลังได้ดีขึ้นคอนเซ็ปต์เล็กๆของการที่เรามี Double Volume ตรงนี้ครับพี่แก๊ปมันก็จะทำให้จากตัวบ้านที่มันดูเป็นระนาบทึบตันมาโดยตลอดเนี่ยมันแหวกออก
แล้วพอมันแหวกออกปุ๊บเนี่ยไอ้ห้องข้างบนครับที่เป็นอย่างด้านหลังเราจะเห็นห้องพระเล็กๆกับด้านหน้าที่เป็นระเบียงก่อนเข้าห้องนอนมาสเตอร์เนี่ยถ้าเราทำตึกเรียบๆเนี่ยเขาจะไม่มีแดดไม่มีวิวแต่พอเราแหวกตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันเลยกลายเป็นเหมือนกับใจกลางของบ้านที่กว้างขึ้นครับแล้วก็แชร์ลิงทั้งแดดแล้วก็ลมธรรมชาติเข้าไปข้างในมากขึ้นด้วยครับลมเข้าได้แดดเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพอเราเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับพี่แก๊ปจะเห็นว่าเราก็คงไม่ใช้แพนทรีสูง2ชั้นจริงๆหรอกดังนั้นเนี่ยด้านหลังตรงนี้ครับเป็นบันไดที่เป็นโถงบันไดยาวๆเดินขึ้นข้างบนสบายๆแต่ว่าตัวด้านหน้าตรงนี้ครับก็จะเป็นแพนทรีเราซ่อนห้องน้ำไว้ประตูขาวๆด้านหลังเป็นห้องน้ำส่วนที่อยู่ใช่ครับส่วนด้านบนที่เราเห็นผนังเรียบๆครับกลับกันเวลาเราเดินขึ้นบันไดเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันเป็นตู้เก็บของจำนวนมากครับก็จะกลับด้านกันจากการใช้งานใช่ให้เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงแล้วเราก็เอาคุณสมบัติที่ดีของสเปซที่เราอยากได้เนี่ยทำให้มันอยู่ได้ด้วยครับจริงๆส่วนตัวพี่ก็มองว่ามุมแพนทรีตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีพื้นที่เยอะคือดูเหมือนจะแบบใช้งานไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่แผนที่เลยจะมองว่ามันเป็นเหมือนแค่ transition space แบบเดินผ่านก็ได้แต่ว่าเนี้ยพอใส่เข้ามาจริงฟังก์ชันที่เจ้าของใช้ก็คือเป็นเหมือนมุมชงกาแฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ก็คิดว่าไอตัว pantry เนี่ยปกติแล้วเราจะชอบเอาเขามาประกบกับโต๊ะกินข้าวแต่สิ่งที่เรากลับกันคือพอบ้านหลังนี้เราเทคแนวยาวใช่ไหมครับเราหันทุกฟังก์ชันหาสระว่ายน้ำดังนั้นpantry ก็จะกลายเป็นหนึ่ง activity ที่เขาหยิบขนมเป็นสแน็คบาร์เด็กๆเล่นน้ำแล้วก็กระโดดลงข้างล่างหรือเรานั่งห้อยขามันมี vibe มากขึ้นใช่ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแพนทรีในรูปแบบทั่วๆไปที่มันจะต้องไปเบรนกับ dining หรือ living เสมอไปนะใช่ก็เลยเปลี่ยนมิติเลยครับพี่ครับแล้วก็พอเวลาคนในบ้านออกมาถ้าเกิดว่าพนักงานมานั่งตรงซังเค้นตรงนี้มันก็เกิดlinkage กันเชื่อมโยงกันได้อย่างนี้ใช่ก็คิดว่ามันคุยกันแบบมี privacy บางๆที่เราจะกั้นด้วยสระน้ำตัวนี้ครับหรืออย่างพี่แก๊ปเราย้ายกลับมาดูด้านนี้เล็กน้อยตัวที่เราเป็นตัวจบของบ้านนะครับก็จะกลายเป็นส่วนที่เป็นบ้านที่เป็นห้อง private แล้วอย่างด้านล่างข้างล่างเนี่ยจะเป็นห้องพักผู้สูงอายุครับเป็นคุณย่าคุณยายแต่ส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องพักน้องๆครับก็จะกลายเป็นว่าเราเอาฟังก์ชันของบ้านเนี่ยมาอยู่หลังกับ double volume บอกว่าตรงนี้เป็น private นะเป็นตัว block view แล้วก็เป็นตัวจบของบ้านละครับโอเคฮะแล้วก็ด้านหลังตัวนั้นจะมีเป็นห้องครัวไทยกับมีห้องลอนดรีใช่ไหมฮะครับก็จะเชื่อมเป็นจุดที่เราออกหลังบ้านนะครับก็ไปเจอร้านซักล้างแล้วก็เจอโกดังในการทำงานครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้วิทย์พาขึ้นไปดูชั้น2นะครับก็ดูมีความแบบว่าใช้คำว่าอะไรดีฟิวเจอริสติกหรืออะไรดีก็เป็นส่วนที่อยู่วิทย์ว่าเป็นส่วนที่อยู่ในหลัง pantry แล้วก็อยู่ด้านนอกเดี๋ยวเรามี circulation คือทางเดินเขาจะลัดรอบบ้านและบันไดมันเลยอยู่ตรงกลางครับก็เลยเราทำลักษณะบันไดคล้ายๆเทอร์ราเรียมแหละแต่เป็นเทอร์ราเรียมของบันไดตัวเองนะครับก็ข้างบนนะครับมันจะเป็นบาริซอลที่เราคุ้นเคยจากการใช้ในพวกแบบ glass house หรือว่าตัวโถงต้นไม้ครับเราก็เลยจำลองว่าข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนแสงธรรมชาติก็จะทำให้รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ดูทึบหรืออัดจนเกินไปบริเวณด้านข้างบันไดก็จะยาวๆนะครับเดินขั้นสบายๆด้านหลังฝั่งนี้เราจะเห็นเป็นตู้เก็บของตรงนี้นะครับครับซึ่งก็จะเป็นจุดที่เราเอามาใช้งานจากความสูงของ double pantry แหละที่เราไม่ได้ใช้ครับมาไว้สำหรับเก็บของทั่วๆไปในบ้านได้ให้มีพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นครับอันนี้ลองเปิดให้ทุกคนดูนะครับจริงก็ถือว่าเป็นตู้เก็บของเก็บได้เยอะเลยแล้วก็มีเล่นแบบ lighting เป็นไฟวิ่งขึ้นมาด้วยนะครับใช่ไฟก็จะเป็นเส้นยาวๆครับอยากให้เซอร์วิสง่ายๆมันแทนง่ายๆดังนั้นเขาก็จะมองว่าไฟสตริปเนี่ยมันดูแลง่ายกว่าแล้วก็ได้ lighting แบบเกลี่ยตอนกลางวันแบบนึงตอนกลางคืนก็ได้มูดอีกแบบนึงครับทีนี้ถามยังเกิดสมมติเป็นคนอยากทำเป็นแบบไร้ซ่อแบบนี้บ้างเงี้ยแล้วเกิดในแง่การ maintenance ถ้าไฟมันเสียขึ้นมามันเปลี่ยนยากไหมฮะมันก็มีดีเทลนิดนึงคือมันเป็นผ้าใบครับพี่ครับเขาก็ต้องมาแกะผ้าใบออกก่อนแต่ข้างในมันเป็นแค่ไฟเส้นธรรมดาครับตัวไฟเส้นนี่ก็เปลี่ยนไม่ยากแต่ความยากคือต้องแกะผ้าใบเป็นแล้วก็ส่วนของพื้นก็ยังเป็น SPC ต่อเนื่องมาใช่ไหมครับใช่ตัวที่เราสัมผัสอยู่ตรงนี้ครับมันเป็นไม้ที่เป็นเหมือนกระเบื้องยางแต่ทำขั้นบันไดมาครับมันก็จะมีข้อดีคือดูแลน้อยมากไม่เหมือนกับไม้ทิ้งที่เราต้องมานั่งห่วงเป็นรอยครับแล้วก็เราจึงได้สัมผัสคล้ายๆเดิมตั้งแต่ตอนที่เราเหยียบอยู่ข้างล่างครับเป็นความผิวไม้อ่อนๆแบบ SPC ครับซึ่งชั้นบนเองก็ยังเป็น SPC ต่อเนื่องไปทุกส่วนห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้วิทย์พาไปด้านบนครับใช่ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับซึ่งพอขึ้นบันไดมาปุ๊บเนี่ยเราจะมาเจอกับเป็นคอริดอร์นะครับแล้วก็มาอยู่ตรงจุดที่เป็นดับเบิลรูมอันนี้ก็คือจุด pantry ที่วิทย์บอกนั่นเองนะฮะใช่ครับเปิดประตูออกมาจากห้องนอนมาสเตอร์ก็จะเห็นพื้นที่โปร่งโล่งเลยด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นมาสเตอร์เบดรูมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าบ้านนะครับซึ่งพื้นที่ข้างหลังตรงนี้เนี่ยวิทย์จะให้เป็นของมาสเตอร์หมดเลยครับแล้วส่วนที่เหลือครับในส่วนของชั้น2เนี่ยมันมีห้องอะไรบ้างฮะก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องนอน3ห้องนะครับซึ่งเราก็จะวางเหมือนกับข้างล่างเลยก็คือเราจะเอาห้องเนี่ยมา expose กับสระว่ายน้ำครับแล้วก็ทางเดินเนี่ยจะเลาะอยู่ข้างนอกครับซึ่งทางเดินเนี่ยก็จะเป็นบัฟเฟอร์ครับเพราะว่าอย่างด้านหลังที่เราเห็นบริเวณด้านนี้เลยนะครับที่แกมันจะเป็นทิศตะวันตกมันจะกลายเป็นทางเดินที่มีหน้าที่ไว้กรองแดดไม่ให้แดดเนี่ยโดนห้องนอนโดยตรงครับก็จะทำให้ตัวห้องนอนน้องๆที่เป็นอยู่ด้านทิศสระว่ายน้ำเนี่ยเหมือนไม่ได้โดนความร้อนจากด้านทิศตะวันตกเข้ามาตลอดเวลาครับคือการที่เราเอาตัว circulation ไปเดินด้านนอกอะครับมันจะคล้ายๆกับการวางโรงแรมก็คือเรามีวิวตรงกลางแล้วก็เอาห้องไว้ในแล้วก็เอา circulation ยอมเดินไกลขึ้นนิดนึงครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวให้วิทย์พาไปดู master bedroom ต่อเลยครับเข้าห้องนอนมาตรงนี้มีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกไปตรงระเบียงได้นะครับครับตรงนี้เราจะเห็นขอดสระว่ายน้ำครับก็จะเหมือนเป็นห้องนอนแบบแกรนด์คอนโดนิดนึงคือเราจะเดินเข้าแล้วค่อยเอาตัวมาสเตอร์จริงๆอะครับไปไว้ชิดหน้าบ้านครับส่วนด้านข้างพี่แก๊ปตรงนี้จะเห็นเป็น walk-in closet กับห้องน้ำครับก็จะเป็นฟีลลิ่งว่าเวลาเราเดินเข้าห้องนอนเนี่ยเราจะเห็นวิวข้างๆก่อนแล้วเราค่อยไปเจอมุมหน้าบ้านของเราเองครับงั้นเดี๋ยวให้วิทย์พาไปดู walk-in กับห้องน้ำก่อนครับใน walk-in แล้วก็ห้องน้ำแล้วนะครับโอ้ห้องน้ำนี่พี่ว่ามันก็ดูมีความพิเศษนะเพราะด้านบนวิทย์ก็ใช้เป็นไม้ซ่อมเหมือนเดิมนะครับใช่ครับก็ห้องน้ำตรงนี้จะเห็นว่าเรากั้นกระจกบางๆแบ่งระหว่างโคลเซ็ตกับส่วนที่เป็นห้องน้ำครับคือเราจะได้ทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นทั้งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปกั้นเป็นทึบมันจะกลายเป็นห้องเล็ก2ห้องครับตรงนี้ก็เลยคุยกับคุณหมูว่าตัวข้างบนนะครับเนื่องจากผนังห้องน้ำด้านหลังเนี่ยมันเป็นที่ดินข้างเคียงแล้วเราไม่สามารถเปิดหน้าต่างอะไรได้เต็มที่นักก็เลยปรับว่างั้นเราเอาแสงธรรมชาติเข้ามานะครับแต่แสงธรรมชาติที่เราแบบไม่ให้น้ำรั่วไม่ให้แบบระยะยาวเราต้องเมนเทนแนนซ์เนี่ยก็เลยใช้บาริซอลทดแทนเลยครับก็เลยจะกลายเป็นดีไซน์ที่เวลาทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นตู้โชว์เป็นเทอร์เรียมบ็อกซ์แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำเนี่ยเรียงฟังก์ชันกันไว้แบบสวยๆตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นครับไม่ได้แบบต้องไปฟิกว่าห้องน้ำต้องเป็นห้องแล้วแบ่งกันแบบชัดเจนเหมือนแต่ก่อนครับตอนนี้วิทย์ก็พามาอยู่ในส่วนพักผ่อนของ Master Bedroom แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านเลยครับมาสเตอร์ครับก็จะถูกย้ายมาไว้ส่วนหน้าของบ้านที่จะเหมือนอยู่ตำแหน่งตรงกลางบ้านที่จะเห็นหลายๆอย่างในทุกบริบทของบ้านได้ครับตัวตึกสำนักงานเนี่ยเราก็เลยจะต้อง expose ให้เขาครับเป็นตึกที่เรียบไม่เจาะช่องเปิดด้านนี้เลยเพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยเหลือ privacy มากที่สุดครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมสนุกๆที่ทาง owner หรือทางเจ้าของบ้านเนี่ยคิดไว้ว่าจากห้องนอนเนี้ยเขาไม่ได้อยากดูแค่ทีวีอย่างเดียวครับเขาก็จะมองว่าผนังสีขาวอันนี้เป็นผนังที่จะฉายโปรเจคเตอร์ออกไปได้กลายเป็นซีนีมาเดย์ก็คือออกไปนั่งตรงระเบียงนี้นะครับแล้วก็ดูหนังไปใช่แล้วก็ฉายไปที่นั่นได้เลยครับตรงนี้ก็จะทำให้เห็นว่าเป็นช่องลมเราจะได้ลมที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้แทรกมาระหว่างสระว่ายน้ำกับตัวพื้นที่ด้านนอกครับก็เลยกลายเป็น enclosed loop อย่างที่พี่แก๊ปเห็นว่าเราจะไม่ปิดแบบปิดแต่เราจะเปิดแหวกมันออกเพื่อให้ลมมันผ่านได้ตลอดทั้งบ้านอาคารที่มันแยกกันในหลายๆแมสเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือนี่แหละมีช่องลมให้มันโฟลว์ได้นะครับใช่ครับแล้วก็ห้องนอนก็จะเรียบๆโล่งๆพี่แก๊ปก็จะเห็นว่าการที่เราจะเป็นบ้านโมเดิร์นคุณหมูก็จะบอกเสมอครับว่าบ้านจะโมเดิร์นได้เนี่ยต้องมีที่ซ่อนของด้านหลังด้านนี้ก็จะเป็นผนังที่เป็นห้องเก็บของทั้งหมดครับดังนั้นก็จะเป็นโจทย์ที่ตอบว่าห้องเก็บของไม่ได้แปลว่าต้องอยู่เฉพาะภายนอกนะแต่เอามาอยู่กับประกบแต่ละฟังก์ชันก็ได้ครับก็จะเป็นไอเดียนึงในการออกแบบที่ดีเลยซึ่งนอกจากตรงนี้เป็นห้องเก็บของแล้วด้านข้างเองก็เป็นพื้นที่เก็บของเหมือนกันแต่โดยรวมก็จะเห็นว่าขนาดห้องนอนก็จะไม่ได้ใหญ่นะครับคือเหมือนกับว่าห้องนอนเนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันในเรื่องของการที่เรานอนเลยแล้วก็ไปใช้พื้นที่หลักๆเนี่ยภายนอกเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่แชร์กันใช่มันก็ทำให้การดูแลน้อยลงแล้วก็อย่างเราเห็นประตูกั้นหลายชั้นก็จะทำให้ส่วนเปิดแอร์น้อยลงมันก็เป็นเรื่องการประหยัดพลังงานไปด้วยเหมือนกัน
จริงๆในเรื่องของการตกแต่งอินทีเรียตั้งแต่ที่เราดูมาส่วนใหญ่วิทย์ก็จะเลือกใช้เป็นผนังขาวๆหรือแบบหน้าบานตู้ก็จะเป็นขาวๆนะใช่ครับก็วิทย์ว่ามันเป็นเหมือนกับให้บ้านมันดูเรียบมินิมอลแล้วแทรกส่วนที่แหวกออกเป็นลายไม้ครับจากมาสเตอร์เบดรูมครับตอนนี้วิทย์ก็พาเดินมาทางโซนด้านหลังบ้านแล้วอย่างที่วิทย์มีการบอกไว้ก็คือวิทย์จะดีไซน์เป็นเหมือนคอริดอร์ยาวๆเลยฮะที่มันเดินอ้อมล้อมไม้ไว้นะครับแล้วก็ตัวคอริดอร์เนี่ยพอพี่เดินมาฝั่งด้านหลังอ่ะก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมีการดีไซน์เหมือนเป็นวอลแบบนี้ด้วยครับก็จริงๆตรงนี้มันคือด้านทิศตะวันตกอย่างที่เกริ่นพี่แก๊ปไปว่าห้องนอนเนี่ยถ้าเราเอามาชิดผนังด้านตะวันตกเลยเนี่ยมันก็จะร้อนนะครับเราก็เลยเอาทางเดินมาขวางเขาไว้คราวนี้ครับด้านหลังตรงนี้อีกขยักนึงก็คือเป็นที่ดินของเจ้าของบ้านเดียวกันแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นโกดังที่เก็บแวร์เฮาส์สำหรับทำอุปกรณ์ต่างๆเตรียมไปก่อสร้างที่งานอื่นดังนั้นเนี่ยเราก็จะมี2เรื่องครับคือเรื่องที่1เราอยากให้มีแสงเข้ามาบ้างแต่ว่าไม่เข้ามาเยอะเพราะมันร้อนเราก็เลยต้องหาแพทเทิร์นนะครับอันต่อมาเนี่ยก็คือเราก็ไม่อยากให้เราเนี่ยมองเห็นเขาเยอะและเขาก็มองเห็นเราไม่เยอะครับก็เลยใช้เป็นแพทเทิร์นที่ดูเหมือนเป็นช่องสลับแพทเทิร์นกันครับพี่แก๊ปเป็นเส้นนำสายตาครับซึ่งภาพนี้มันจะเป็นภาพ2ข้างก็ต่อเมื่อตอนที่เป็นแดดบ่ายๆแดดมันจะแคสตัวเองมาเป็นช่องด้านนี้ครับมันจะเหมือนกับเรามี2ข้างเป็นภาพเดียวกันก็จะกลายเป็นกราฟิกที่เราเรียกว่าเหมือนเป็นภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาจากแสงแดดได้ครับตรงบริเวณด้านนี้เนี่ยพี่แก๊ปจะเห็นว่าประตูผนังด้านนี้จะเรียบนิดนึงนะครับก็จะเป็นผนังประตูซ่อนทั้งหมดเพื่อให้ภาพกราฟิกมันเกิดขึ้นแล้วสวยขึ้นครับตัวห้องนอนที่เราวางด้านนี้เนี่ยก็จะเรียงลำดับง่ายๆครับห้องนอนแขกห้องนอนเล็ก1ห้องนอนเล็ก2นะครับ2ห้องนี้จะหันหน้าตรงออกไปอยู่ที่สระว่ายน้ำครับจริงๆก็ถือว่าห้องนอนลูก2ห้องเนี้ยวิวดีเลยนะเพราะว่ามันมองเห็นสระว่ายน้ำแบบยาวๆไปถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็จริงๆถ้ามองถึงเรื่องการเชื่อมโยงกับระเบียงห้องมาสเตอร์ของคุณพ่อแม่ก็สามารถมองเจอกันได้เหมือนกันนะใช่เขาก็จะเหมือนมีระเบียงที่หันหน้าคุยกันครับแล้วก็ดีไซน์ของอาคารก็จะมีถ้าเดี๋ยวเราดูจากด้านนอกด้านนี้ก็จะมีเหมือนกับมีโค้งมีเว้าเพื่อให้เวลาเรามองด้านนี้ไปครับพี่แก๊ปมันไม่เป็นมุมเรียบครับตัวห้องนอนมาสเตอร์ก็จะมีชายคาใช่ไหมครับแทนที่จะทำชายคาตรงๆเพื่อบังแดดห้องข้างล่างเราก็ทำโค้งทำเว้าให้เวลาเรามองไปที่ผนังห้องสำนักงานเนี่ยมันดูสวยครับช่วงท้ายครับก็ให้วิทย์พามาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นส่วนของพาวิเลียนนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นเหมือนมุมแอคทิวิตี้ของบ้านซึ่งมีหลายอย่างมากเลยนะก็จะเป็นเรือนเล็กๆนี่แหละชั้นเดียวยาวๆนะครับเป็นห้องฟิตเนสเป็นส่วนที่เป็นบาร์นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นซาวน่าแล้วก็ซากุชิฝั่งนี้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าพื้นที่กิจกรรมตรงด้านนี้ครับเราจะเตี้ยหน่อยจะรู้สึกว่าเวลาเรานั่งซังเค้นหรือเวลานั่งบาร์ครับเราจะถูกน้ำจากฝั่งสระว่ายน้ำเนี่ยดูท่วมตัวนิดนึงแล้วก็ในส่วนของงานแลนด์สเคปครับจริงๆนอกจากต้นไม้แล้วมันจะมีลักษณะแบบทางเดินต่างๆอะไรแบบนี้นะครับถ้าให้เล่าสั้นๆได้ไหมว่ามันดีไซน์ไว้ยังไงบ้างก็คุยกับทางเจ้าของบ้านแหละว่าไอ้ส่วนที่เป็นสนามเนี่ยมันค่อนข้างดูแลเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยจะกลายเป็นการเทรดฟังก์ชันให้กลายเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มแล้วก็ไม้ใหญ่ครับแล้วที่เหลือกลายเป็นฟังก์ชันจริงๆคือทางเดินหรือว่าโรยกรวดสำหรับเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาแมทช์เรื่องการใช้งานว่ามันมีความสวยงามประมาณนึงแล้วก็มีพื้นที่ใช้งานที่เขาเข้าถึงได้ทุกอนูจัดปัดแต่งต้นไม้ได้แต่ยังได้ความรู้สึกแบบเขียวเมื่อเราดูจากข้างในบ้านครับทีนี้คำถามปิดท้ายครับก็อยากจะถามวิทย์ว่าหลังจากที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้เนี่ยครับมุมมองที่มีต่อบ้านหลังนี้ทั้งที่วิทย์รู้สึกเองหรือจากที่ได้ฟีดแบ็กจากเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นไงบ้างคิดว่าหลังนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่เจ้าของบ้านเนี่ยครับเป็นคุณหมูศักยภาพซึ่งคุณหมูทำบ้านหรูมาหลายไซส์และหลายขนาดมากแล้วก็หลายหน้าตาด้วยมีความสวยต่างกันจากพี่ๆสถาปนิกหลายๆท่านสิ่งที่วิทย์ว่ามันกลายเป็นโจทย์ที่ทำให้เขาอะครับในการดีไซน์บ้านหลังนี้ไปพร้อมกับเราเนี่ยมันยากขึ้นนิดนึงก็คือเขาเหมือนมีเหตุผลในทุกๆอย่างและมีคำตอบในหลายๆอย่างที่เขาประสบมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกันน้ำการกันแดดการเลือกใช้วัสดุที่เหมือนเขาทดลองมาหลายอย่างแล้วจนรู้ว่าถ้าเป็นบ้านเขาอะครับวัสดุแบบนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีดังนั้นมันเลยกลายเป็นการผสมกันครับพี่แก๊ปบางนี้สำหรับวิทย์มองว่าไม่ได้เป็นคำที่เราบอกว่าต้องสวยแบบสถาปัตยกรรมสวยที่สุดแต่ว่ามันเป็นความสวยที่กำลังพอดีแล้วก็มีเหตุมีผลว่าตรงนี้เราเปิดพื้นที่เพื่อให้สวยขึ้นนะแต่ตรงนี้เราต้องใช้งานหรือเราต้องประหยัดพลังงานเราไม่มีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตที่จะต้องแบบ
สิ้นเปลืองในบางจุดมันเลยมีคำตอบชัดมากๆครับแล้วเราก็ต้องเหมือนกับออกแบบไปพร้อมกับเขาเพราะว่าพอทางคุณหมูมีประสบการณ์เขาก็จะค่อยๆแชร์ลิงก์ให้เราว่ามุมนี้ผมว่าปรับแบบนี้ดีกว่าแต่เราได้ต้นไอเดียก่อนนะครับแล้วเขาก็ค่อยต่อยอดกันแหละว่าเราดัดแปลงไปทางนี้ยังได้เรื่องนี้เหมือนกันแล้วเอามาเป็นบ้านหลังนี้ลงตัวไหมยกตัวอย่างง่ายๆก่อนหลายคนอาจจะสงสัยเรื่องสระว่ายน้ำ20 เมตรคือสระที่เราทำไซส์เล็กๆกันนะครับในบ้านแบบพูลวิลล่าเนี่ยคุณหมูก็จะประสบปัญหามาแล้วว่ามันว่ายจริงไม่ค่อยได้หรือว่ามันต้องมีเครื่องช่วยในการว่ายซึ่งไซส์20เนี่ยมันจะเป็นบ้านที่เราหลายๆหลังเขาก็ทำแล้วหลายๆหลังเราก็เคยทำก็คือ20กว่าเนี่ยเกือบฮาล์ฟโอลิมปิกแล้วมันพอว่ายได้จริงๆเทคโกไปได้เขาก็จะมีโจทย์ชัดเจนเลยครับว่าบ้านหลังนี้อยากให้เป็นสระยาวนะเพื่อให้ว่ายได้จริงๆครับหรืออย่างจริงๆดับเบิลสเปซตัวที่เป็นดับเบิลวอลลุ่มอันนี้เป็นโจทย์หนึ่งที่ชัดมากว่าบอกกับพี่แก๊ปและทุกท่านผู้ชมตรงๆวันแรกเราก็นำเสนอว่าดับเบิลวอลลุ่มควรจะอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเหมือนกันแต่ก็จะมีคำตอบจากคุณหมูครับแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยว่าเราอยากให้ห้องนั่งเล่นเป็นห้องนั่งเล่นที่เปิดแอร์ทุกวันได้แล้วใช้ชีวิตได้สบายๆมากกว่าที่จะรู้สึกว่าเป็นห้องนั่งเล่นแบบดับเบิลสเปซเหมือนโรงแรมเราก็เลยลองเสนอว่าหรือเราย้ายกลับมาอยู่ที่ตรงกลางนี้ดีไหมเป็นจุดที่ไม่เคยมีใครทำนะดับเบิลวอลลุ่มที่เป็นแพนทรีเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะตอบกับฟังก์ชันหลายๆอย่างที่ลิงก์เรื่องวิวได้ดีขึ้นแล้วก็เปิดโล่งมากขึ้นซึ่งอันนี้คุณหมูก็เห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนกันมาก็เลยวิดว่ามันเป็นของผสมผสานกันครับซึ่งจริงเวลาเราทำบ้านของตัวเองเนี่ยเราควรจะตอบตัวเองให้ได้นะว่าพื้นที่ไหนเราจะสตรองกับมันว่าเราอยากได้แบบนี้จริงๆหรือพื้นที่ไหนถ้าสมมติว่าสถาปนิกหรือผู้รับเหมาแนะนำเนี่ยเราก็สามารถจะโอเค flexible ได้แต่ท้ายที่สุดให้กลับมาเช็คดูนะว่าถ้าไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบนี้จริงๆเราก็ยินดีที่จะทำมันหรือถ้าบางทีไลฟ์สไตล์อยากทำอย่างนี้แต่ต้องคอนเซิร์นเรื่องแอร์เรื่องการประหยัดพลังงานอะไรแบบนี้ไหมคุณก็เลือกได้นะว่าคุณจะปรับเปลี่ยนหรือคุณจะเอามาแต่คุณต้องเทรดกับบางอย่างเลยใช่เลยครับพี่แก๊ปมิตรก็เลยคิดว่าถ้าเราขมวดสุดท้ายสั้นๆคือเราก็ยังต้องให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเจ้าของบ้านคนนี้เขาจะอยู่ไปในระยะยาวดังนั้นเนี่ยเราต้องให้เหตุให้ผลทางเรื่องความสวยงามและเรื่องฟังก์ชันการใช้งานให้ครบแล้วเขาจะมีความสุขแต่ถ้าเราต้องฝืนเขาเพื่ออะไรบางอย่างอันนี้วิทย์ว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบของฝั่งเราในฐานะนักออกแบบ